การเดินทางมีจุดหมายแต่ระหว่างทางก็มักมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นเสมอในคลิปนี้คุณจะได้ฝึกฟังภาษาไทยด้วยเรื่องเล่าระหว่างทางที่คุณอาจได้พบเห็นเมื่อได้เดินทางในกรุงเทพมหานครกันค่ะ You're listening to Thai Listening Hub, your home for real Thai listening. สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Listening Hub วันนี้เรามากับหัวข้อในวันที่ไม่มีรถยนต์โดยทุกคนจะได้ฝึกฟังภาษาไทยแบบยาวๆผ่านเรื่องราวง่ายๆเกี่ยวกับการเดินทางในชีวิตประจำวันของคนไทยค่ะคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เรียนระดับ Pre-Intermediate ขึ้นไป ใช้ประโยคที่เข้าใจง่าย พูดอย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นภาษาไทยที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มฝึกฟังกันเลยค่ะ สวัสดี เราชื่อส้ม เราทำงานเป็นพนักงานขาย อยู่ที่บริษัทในกรุงเทพ ปกติแล้วเราขับรถไปทำงานทุกวัน บางวันรถติดมาก แต่เราก็ชินกับมันแล้ว จริงๆ บริษัทของเราอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีอารี แต่เราไม่ค่อยนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน เพราะบ้านของเราอยู่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า แล้วรถไฟฟ้าก็คนเยอะมากทุกวัน เราเลยเลือกขับรถไปทำงานมากกว่า เช้าวันนี้ก็เหมือนทุกวัน หลังจากแต่งตัวเสร็จเราก็เดินไปที่รถ เราวางกระเป๋าไว้ที่เบาะข้างๆ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทรถ แต่รถสตาร์ทไม่ติด เราลองอีกครั้ง รถก็ยังไม่ติด เราลองอีกหลายครั้ง แต่ก็ยังเหมือนเดิม รถสตาร์ทไม่ติดเลย เราเริ่มเครียดแล้ว ตอนนี้เกือบ7 โมงแล้ว ถ้ายังพยายามสตาร์ทรถต่อ เราอาจไปทำงานสาย เราเลยล็อกรถแล้วเดินออกจากบ้าน ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าแล้วล่ะ สถานีที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดคือสถานีบางจาก ถ้านั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้เวลาประมาณ15 นาที แต่ตอนเช้าแบบนี้คนใช้รถมอเตอร์ไซค์กันเยอะ เราน่าจะต้องรอสักพัก ระหว่างเดินไปที่วินมอเตอร์ไซค์เราก็ส่งข้อความหาหัวหน้า เพื่อบอกว่ารถมีปัญหา แต่เราน่าจะไปถึงที่ทำงานทันเวลา หัวหน้าตอบกลับมาสั้นๆว่า ไม่เป็นไรเดินทางดีๆนะ ไม่นานเราก็เดินมาถึงวินมอเตอร์ไซค์ มีคนรอรถอยู่3 คน เราโล่งใจขึ้นนิดหน่อย เพราะถ้ามีคนรอเยอะกว่านี้ เราอาจจะต้องรอนาน ไม่นานก็ถึงคิวของเรา เราขึ้นไปนั่งแล้วบอกคนขับว่า ไป BTS บางจากค่ะ คนขับพยักหน้าแล้วก็ขี่รถออกไปทันที พอเราออกมาถึงถนนใหญ่ ก็เห็นว่าบนถนนมีรถเยอะมาก มีทั้งรถยนต์ รถเมล์และรถมอเตอร์ไซค์
ระหว่างที่จอดรอสัญญาณไฟแดง เราก็มองไปรอบๆ ทางซ้ายของเรามีนักเรียนผู้หญิงกำลังนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อยู่ เธอกำลังอ่านหนังสือไปด้วย ใกล้สอบแล้วหรือเปล่านะ ขยันจังเลย ทางขวาของเรามีผู้ชายใส่สูทกำลังนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อยู่ เขามองนาฬิกาหลายครั้งเลย ดูเหมือนว่ากำลังจะรีบไปทำงาน หวังว่าเขาจะไปทันนะ พอสัญญาณไฟเขียวขึ้น รถแต่ละคันก็เริ่มเคลื่อนตัว แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไป และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบางจากแล้ว ที่สถานีมีคนเยอะกว่าที่เราคิด ทุกคนดูเร่งรีบ บางคนกำลังไปทำงาน บางคนกำลังไปโรงเรียน ส่วนเราก็กำลังรีบไปทำงานเหมือนกัน เราเดินไปซื้อตั๋ว จ่ายเงิน รับตั๋ว แล้วเดินไปที่ประตูอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปบนชานชาลา โชคดีที่รถไฟเพิ่งเข้ามาพอดี พอประตูเปิด เราก็เดินเข้าไปข้างใน เฮ้อ ที่นั่งเต็มหมดแล้ว เราก็เลยต้องยืน และจับราวไว้แน่นๆ ในที่สุดก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าสักที ถึงคนจะเยอะ แต่ก็ยังไม่แน่นมาก รถไฟเริ่มออกจากสถานี บนรถมีเสียงโฆษณา และเสียงประกาศชื่อสถานี บริษัทของเราอยู่ใกล้สถานีอารี เราต้องลงที่สถานีอารี เราต้องนั่งไปอีก 15 สถานี ใช้เวลาประมาณ 30 นาที อีกตั้งนานกว่าจะถึง ทำอะไรดีนะ จริงด้วย เมื่อคืนเราดูซีรีส์ค้างไว้ งั้นดูต่อบนรถไฟฟ้าดีกว่า เราใส่หูฟัง หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วเปิดซีรีส์ที่กำลังดูอยู่ ตอนแรกเรารู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะปกติแล้วเราจะได้นั่งสบายๆอยู่ในรถของตัวเอง แต่พอคิดอีกที การนั่งรถไฟฟ้าก็มีข้อดีเหมือนกัน เราไม่ต้องขับรถ และมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ผ่านไป2 สถานี จู่ๆ คนที่ยืนอยู่ใกล้ประตูก็ขยับตัวออกด้านข้าง เราเงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็เห็นคุณตาคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา ผู้ชายที่นั่งอยู่บนที่นั่งสำรองก็รีบลุกขึ้นทันที แล้วบอกให้คุณตานั่งแทน คุณตายิ้มแล้วพูดว่า ขอบใจมากนะ ก่อนจะนั่งลง พอถึงสถานีถัดไป ก็มีคุณแม่คนหนึ่ง อุ้มลูกเล็กเดินเข้ามา เด็กคนนั้นน่าจะอายุประมาณ2 ขวบ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ใกล้ประตู รีบลุกขึ้นเพื่อให้คุณแม่นั่ง คุณแม่คนนั้นยิ้มแล้วพูดว่า ขอบคุณค่ะ
หลังจากคุณแม่นั่งลง เด็กน้อยก็เริ่มมองผู้คนรอบตัว เขาดูสนใจทุกอย่าง แล้วจู่ๆก็เริ่มโบกมือให้คนแปลกหน้า หลายคนยิ้มให้เขา บางคนก็โบกมือกลับ เราเองก็อดยิ้มไม่ได้ เช้าวันนี้ดูสดใสขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเราก็กลับไปดูซีรีส์ต่อ เวลาผ่านไปเร็วมาก ไม่นานก็มีเสียงประกาศว่า สถานีต่อไป อารี เราปิดซีรีส์แล้วเปลี่ยนมาเปิดเพลงแทน เรายังต้องเดินไปที่บริษัทอีกประมาณ 15 นาที ฟังเพลงระหว่างเดินดีกว่า วันนี้ตอนเย็นเราก็ต้องนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านอีก แต่ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้มีเวลาดูซีรีส์ต่อ น่าจะดูจบตอนพอดี จริงๆ แล้วการเดินทางแบบนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เราได้เห็นหลายอย่างที่ปกติไม่ค่อยได้สังเกต และไม่ต้องเจอรถติดนานๆ เรายังไม่มีเวลาเอารถไปซ่อม เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็คงต้องนั่งรถไฟฟ้าอีกวัน แต่ตอนนี้ได้เวลาไปทำงานแล้ว ไปกันเถอะ จบแล้วค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการฝึกฟังภาษาไทย และได้เห็นชีวิตประจำวันของผู้คนในกรุงเทพมหานคร ผ่านการเดินทางในเช้าวันนี้นะคะ ครั้งหน้าทุกคนอยากฟังหัวข้ออะไรอีก ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Thai Listening Hub นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ